เพลงเดียวกันนี้เวลาวง Muse เจ้าของเพลงเล่นบนเวทีคอนเสิร์ตของตัวเองเขาใช้คน2 คนนะฮะคนหนึ่งยืนเฝ้าไลน์เบสที่รัวไม่หยุดตั้งแต่ต้นจนจบอีกคนร้องแต่บนเวทีอเมริกาก็ทาเลนต์เด็กสาววัย16จากภูเก็ตยืนอยู่คนเดียวกีตาร์ตัวเดียวแล้วรวบ2หน้าที่นั้นมาไว้ในมือคู่เดียวร้องสดไปพร้อมกันใครตามเรื่องนี้อยู่ก็รู้แล้วว่าน้องเนเน่ผ่านเข้ารอบแสดงสดไปเรียบร้อยคิวลงสนามจริงคือคืนวันที่18 สิงหาแต่วันนี้ผมอยากพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูโชว์เพลง Hysteria ทีละวินาทีเพราะมีอยู่จุดหนึ่งที่คนฟังทั่วไปผ่านหูไปเฉยๆแต่คนที่เล่นดนตรีเป็นเห็นแล้วต้องหันมามองคือน้องเขาแอบไปทำอะไรกับสายกีตาร์ก่อนขึ้นเวทีเดี๋ยวเฉลยให้ฟังเริ่มจากคำพูดที่ตัวฮาวิแมนเดลดักไว้ก่อนเล่นก่อนแกบอกประมาณว่าฝีมือหนูมีอยู่แล้วแต่สิ่งที่จะพาหนูไปรอบต่อไปคือการคุมเวทีประโยคนี้แปลตรงๆก็คือไม่ต้องไปซ้อมนิ้วเพิ่มแล้วลูกนิ้วหนูพอแล้วที่ขาดคือหนูจะทำยังไงให้คนทั้งฮอลละสายตาไม่ได้ซึ่งคือโจทย์ที่โหดกว่าการซ้อมเพลงนะฮะเพราะการซ้อมเพลงมันซ้อมเอาได้ที่บ้านแต่การคุมเวทีมันซ้อมที่บ้านไม่ได้ต้องมีคนดูจริงถึงจะรู้ว่าคุมอยู่หรือไม่อยู่ทีนี้มาดูว่าน้องแก้เกมยังไงครับจังหวะไฟส่องลงมาฮอเงียบสิ่งแรกที่ทำไม่ใช่การดีดคอร์ดเปิดตัวแบบที่ทุกคนคาดแต่เอาปิกสกิดแล้วลากครูดไปตามสายเกิดเป็นเสียงกรีดยาวๆก่อนโน้ตตัวแรกจะออกด้วยซ้ำอันนี้เป็นเทคนิคเรียกความสนใจแบบที่คนเล่นร็อกเข้าใจกันดีมันคือการบอกคนดูว่าอย่าเพิ่งหยิบมือถือขึ้นมาดูนะอีก2 วินาทีของจริงมาแล้วพอเสียงครูดจบปุ๊บกีตาร์ก็พุ่งแล้วใส่ทันทีไล่เสียงสูงต่ำสลัดกันหนักๆแล้วก็มีการเหนี่ยวสายให้เสียงบิดตัวแทรกเข้ามาเป็นระยะแต่จุดที่ผมว่าโหดที่สุดของโชว์นี้ไม่ใช่ท่อนโซโล่นะฮะมันคือท่อนที่ต้องร้องนั่นแหละคือท่อนนี้มือซ้ายต้องกดเฟรตกระโดดข้ามสายไปมาด้วยความเร็วสูงมือขวาต้องสับปิกให้ลงตรงจังหวะทุกตัวโน้ตแทบไม่ซ้ำที่เดิมเลยกีตาร์หลายคนแค่ยืนเล่นท่อนนี้ก็หายใจไม่ทั่วท้องแล้วแต่น้องเนเน่เล่นไปด้วยร้องไปด้วยโดยที่เสียงร้องไม่แกว่งจังหวะไม่ตกแล้วยังเงยหน้าจ้องกล้องได้อีกอันนี้แหละคือคำตอบที่น้องส่งกลับไปให้กรรมการโจทย์บอกว่าให้คุมเวทีน้องก็คุมด้วยกันไม่ก้มหน้าดูนิ้วตัวเองสักครั้งโอ้โหแค่นี้ก็หนักแล้วใช่ไหมฮะแต่ยังไม่จบเรื่องที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นก็คือก่อนขึ้นเล่นน้องปรับจูนสายกีตาร์ให้คีย์เสียงสูงขึ้นครึ่งเสียงซึ่งคำนี้ฟังแล้วอาจจะงงๆผมอธิบายแบบบ้านๆให้ก็คือเหมือนยกบ้านทั้งหลังขึ้นไป1 ขั้นบันไดครับของทุกชิ้นในบ้านยังวางที่เดิมเป๊ะตู้อยู่มุมเดิมเตียงอยู่มุมเดิมแค่พื้นบ้านมันสูงขึ้นมานิดเดียวแปลว่ารูปนิ้วที่น้องซ้อมมาเป็นพันรอบไม่ต้องเปลี่ยนเลยสักท่าแค่ทุกอย่างเลื่อนขึ้นไปพร้อมกันทั้งชุดนี่คือเหตุผลที่นักดนตรีเลือกวิธีนี้กันเพราะมันย้ายคีย์ได้โดยไม่ต้องไปนั่งจำนิ้วใหม่แต่ของฟรีไม่มีในโลกนะฮะผลข้างเคียงคือสายมันตึงขึ้นกว่าเดิมนิดนึงเหมือนหนังยางที่ขึงไว้แล่นกว่าเดิมกดทีนึงต้องออกแรงเพิ่มขึ้นอีกหน่อยซึ่งในเพลงทั่วไปไม่รู้สึกหรอกแต่ในเพลงที่ต้องกระโดดข้ามสายรัวๆตลอด4 นาทีความตึงที่เพิ่มมาแค่นิดเดียวเนี่ยมันสะสมเป็นความล้าที่ปลายนิ้วได้จริงและยิ่งต้องร้องไปด้วยลมหายใจก็ต้องแบ่งกำลังนิ้วก็ต้องแบ่งคำถามคือแล้วทำไมถึงยอมแลกคำตอบคือน้องเลือกจากปลายทางครับคือแทนที่จะยึดคีย์เดิมของต้นฉบับไว้และปล่อยให้เสียงร้องตัวเองไปตกอยู่ในย่านที่ไม่สุดน้องเลือกขยับเพลงมาหาเสียงตัวเองให้ท่อนที่ต้องแหกปากมันไปโผล่ตรงจุดที่เสียงตัวเองพุ่งที่สุดพอดีคุณผู้ชมลองคิดตามนะฮะนี่คือการมองเพลงแบบคนคุมห้องอัดไม่ใช่การมองเพลงแบบคนไปประกวดคนไปประกวดจะคิดว่าเล่นให้เหมือนต้นฉบับไว้ก่อนปลอดภัยสุดแต่คนที่คิดแบบคนทำเพลงจะถามว่าเอาไปทำยังไงให้ของชิ้นนี้เข้ากับตัวฉันแล้วเด็กอายุ16คิดแบบหลังรวมความแล้วก็คือยอมเสียความคุ้นเคยของนิ้วนิดหน่อยเพื่อแลกกับพลังเสียงร้องเต็มๆอันนี้เป็นการตัดสินใจที่คนซ้อมมาเยอะเท่านั้นถึงกล้าทำเอาละทีนี้มาถึงว่าทำไมการหยิบเพลงนี้มาเล่นมันถึงเสี่ยงต้นเรื่องที่แชร์กันได้ปูไว้ดีมากคือวง Muse เนี่ยขายอัลบั้มทะลุ30 ล้านชุดทั่วโลกคว้ารางวัลแกรมมี่มาแล้ว2 ครั้งและก็เป็นวงแรกที่ขายบัตรสนามเวมบลีย์โฉมใหม่ในลอนดอนหมดเกลี้ยง2 คืนติดเมื่อกลางปีคศ2007รวมคนดู2 คืนราว 180,000 คน180,000 นะครับนั่นคือระดับของเจ้าของเพลงที่น้องกำลังจะหยิบของเขามาเล่นทำไมตัวเลขพวกนี้ถึงเป็นแรงกดดันผมอธิบายง่ายๆคือยิ่งเพลงมีคนฟังเยอะแปลว่ายิ่งมีคนจำโน้ตทุกตัวได้เยอะคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะเพลงที่คนรู้จัก10 คนเล่นเพี้ยนไปนิดไม่มีใครทักแต่เพลงที่คนทั้งโลกฟังจนขึ้นใจพลาดตัวเดียวมีคนแคปคลิปแล้วแถมเพลงนี้ยังมีตำแหน่งพิเศษในหมู่คนเล่นดนตรีอีกเพราะไลน์เบสของมันเคยชนะโหวตเป็นไลน์เบสที่ดีที่สุดตลอดกาลมาแล้วรองลงมาในโพลนั้นเป็นเพลงระดับควีนกับพิงค์ฟลอยด์ด้วยซ้ำเท่ากับว่าน้องไม่ได้เล่นแค่เพลงดังแต่กำลังจับของที่แฟนเพลงถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์แล้วไลน์นี้มันเกิดมายังไงอันนี้สนุกครับมันไม่ได้เกิดจากการนั่งแต่งในห้องอัดแต่เกิดตอนวงเช็คเครื่องเสียงกันเล่นๆที่เมืองดอนคาสเตอร์ประเทศอังกฤษ
ตอนแรกตัวแมตต์เบลลามีลองเล่นทำนองนี้เป็นท่อนกีตาร์ก่อนแล้วทางฝั่งของตัวคริสวอลสเตมโฮมมือเบสเห็นเข้าก็หยิบไปเรียบเรียงลงเบสเปลี่ยนให้เป็นแพทเทิร์นรัวๆที่เรารู้จักกันทุกวันนี้เข้าห้องอัดปุ๊บเขาก็ไม่ได้อัดเบสตัวเดียวจบนะฮะแต่แยกสายสัญญาณออกไปเข้าแอมป์3ตัวพร้อมกันตัวหนึ่งเสียงสะอาดอีก2ตัวเสียงแตกและยังผสมเสียงสังเคราะห์ทับเข้าไปอีกชั้นกว่าจะได้เสียงที่เราได้ยินกันเห็นความย้อนแย้งไหมฮะในห้องอัดใช้แอมป์3ตัวกับเสียงสังเคราะห์อีกกองบนเวทีคอนเสิร์ตใช้คน2คนแต่ที่พาซาดีนามันเหลือเด็ก1คนกับกีตาร์1ตัวต่อครับที่ผมชอบที่สุดคือเส้นทางของริฟนี้มันวนกลับมาครบวงคือมันเกิดบนกีตาร์แล้วถูกย้ายไปอยู่บนเบสจนกลายเป็นตำนานแล้ว23 ปีให้หลังเด็กไทยคนหนึ่งพามันกลับขึ้นมาอยู่บนกีตาร์อีกครั้งทีนี้ในเมื่อของมันศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นทำไมแฟนเพลงสายเดนตายถึงไม่ตั้งขบวนมาด่าว่าทำลายเพลงชั้นครูผมมองว่ากุญแจอยู่ที่การเหนี่ยวสายนั่นแหละครับคือถ้าเราเล่นเป๊ะตรงตามโน้ตทุกตัวแบบไม่ใส่อะไรเพิ่มเลยมันจะกลายเป็นการอ่านโน้ตให้ฟังเหมือนเครื่องจักรแล้วคนฟังจะเริ่มเทียบว่าเครื่องจักรตัวนี้แม่นเท่าต้นฉบับไหมซึ่งเทียบไปก็แพ้อยู่ดีเพราะต้นฉบับเขามีทั้งวงกับเครื่องอัดแต่การเหนี่ยวสายเนี่ยมันคือการที่คนเล่นใส่มือตัวเองลงไปในโน้ตลากเสียงตรงคำที่อยากเน้นเหมือนคนเล่านิทานที่ลากเสียงตรงคำสำคัญให้เด็กฟังเนื้อเรื่องเดิมนั่นแหละแต่วิธีเล่าเป็นของคนเล่าเพราะทำแบบนี้คนฟังจะเลิกตั้งคำถามว่าเหมือนไหมแล้วเปลี่ยนไปฟังว่าคนนี้ตีความยังไงแทนคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะฮะคำชมจากฝั่งต่างชาติที่ออกมาส่วนใหญ่ไม่มีใครบอกว่าเล่นเหมือนคริสเป๊ะเลยเขาชมว่าเล่นแล้วมันมีตัวตนซึ่งสำหรับแฟนเพลงร็อกรุ่นเก่าอันนี้คือใบผ่านทางเพราะสิ่งที่พวกเขาห่วงไม่ใช่โน้ตแต่เป็นท่าทีแล้วผลที่ตามมาก็คือคนดู2กลุ่มที่ต่างกันสุดขั้วกลุ่มแรกคือเด็กรุ่นใหม่ที่ไม่เคยรู้จักวงนี้มาก่อนดูจบแล้วไปเสิร์ชหาเพลงต้นฉบับแล้วก็ไปเจอชื่อคริสวอลสโตนเจอประวัติวงต่ออีกกลุ่มคือคนที่โตมากับยุคที่ร็อกยังครองชาร์ตแล้วช่วงหลังก็บ่นกันว่าร็อกมันตายไปแล้วพอเห็นคลิปนี้ก็รู้สึกว่ายังมีคนสืบทอด2กลุ่มนี้ปกติไม่ค่อยดูอะไรตรงกันหรอกครับแต่คลิปนี้ดึงมาไว้ในคอมเมนต์เดียวกันได้และมาถึงเรื่องที่ผมว่าสำคัญที่สุดคือภาพจำเก่าๆที่ว่านักดนตรีไทยเก่งได้แค่ลอกต้นฉบับคือต้องเข้าใจก่อนว่าภาพจำนี้มันไม่ได้เกิดจากความใจร้ายอย่างเดียวมันเกิดจากที่ผ่านมาเวทีบ้านเราให้รางวัลกับความเหมือนเป็นหลักเล่นเหมือนได้คะแนนเล่นต่างถูกหักคะแนนเด็กก็เลยฝึกไปในทางนั้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีนี้มันสวนทางหมดเลยเพราะน้องเลือกเพลงที่ยากระดับที่พลาดแล้วรู้ทันทีเลือกวิธีเล่นที่ต้องรวบ2หน้าที่มาไว้คนเดียวแล้วยังยอมขยับคีย์เพลงเพื่อให้เข้ากับเสียงตัวเองอีกทั้ง3อย่างนี้มันคือการตัดสินใจของคนที่คิดเองว่าเอาของชิ้นนี้ไปทางไหนไม่ใช่คนที่รอฟังว่าต้นฉบับทำไงแล้วทำตามพูดง่ายๆก็คือการลอกมันหยุดอยู่แค่ระดับทำได้เหมือนแต่สิ่งที่คนทั่วโลกกดแชร์กันเนี่ยมันคือสิ่งที่อยู่ถัดจากคำว่าเหมือนไปอีกก้าวหนึ่งถ้าให้ผมเดานะครับผลกระทบจริงของโชว์นี้จะไม่ได้อยู่ที่คะแนนโหวตอย่างเดียวแต่จะไปโผล่ที่ห้องซ้อมดนตรีตามโรงเรียนบ้านเรามากกว่าเพราะพอมีเด็กไทยคนหนึ่งทำให้เห็นแล้วว่าเส้นทางนี้ไปได้เด็กที่กำลังลังเลว่าจะซ้อมต่อดีไหมก็จะมีตัวอย่างให้ชี้ซึ่งเมื่อก่อนไม่มีเอาล่ะครับนับดูแล้วก็คือโชว์เพลงนี้ไม่ได้ชนะที่ความเร็วนิ้วอย่างเดียวแต่ชนะเพราะการตัดสินใจหลายชั้นก่อนขึ้นเวทีตั้งแต่เลือกเพลงตั้งแต่ตัดสินใจว่าจะรวบเล่นเองทั้งหมดไปจนถึงการหมุนลูกบิดเพลงครึ่งเสียงที่ไม่มีใครเห็นสิ่งที่คุณผู้ชมได้ยิน 2-3 นาทีนั้นจริงๆมันคือผลลัพธ์ของการบ้านที่ทำเสร็จตั้งแต่ก่อนไฟบนเวทีจะติดทีนี้ของจริงยังไม่มานะฮะเพราะคืนวันที่18 สิงหาคมคือรอบแสดงสดจริงซึ่งเวลาบนเวทีจะสั้นกว่านี้ต้องรื้อโครงเพลงใหม่ให้จบในไม่กี่10 วินาทีแล้วที่ผมอยากรู้ที่สุดคือรอบนี้น้องจะหยุดเพลงอะไรมาเล่นเพราะตอนให้สัมภาษณ์น้องบอกเองว่าขออุบไว้ก่อนใครมีเวลาคืนนั้นเตรียมนั่งรอดูพร้อมกันและเดี๋ยวผลออกมาเป็นยังไงผมเก็บมาเล่าต่อให้ฟังแน่นอน